สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาโนอีกคือขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดขนมจีนนะครับผมเป็นกระจาดขนมจีนขนาดเล็กนะครับผมครึ่งกิโลครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของชั้นวางครับกลับมาใช้อีกกันนะครับผมจากพลาสติกกระจาดขนมจีนครับโอเคครับติดตามชมกันครับ